รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยพวกเรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ร่วมกันพิชิตสู่จุดหมายอันกว้างไกลสร้างแรงบันดาลใจไขว่คว้าประสบการณ์พวกเรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้ร่วมกันสานฝันสู่อนาคตอันยิ่งใหญ่เพิ่มพูนเรื่องวิชาเตรียมพร้อมความมั่นใจสู่เส้นทางมหาลัยในฝัน สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้เรามีตัวช่วยเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะมาเสริมเติมความรู้ทั้งทางวิชาการและกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวน้องๆหลากหลายช่องทางมากมายเลยยกตัวอย่างเช่น www.etvthai.tv ของเราเนี่ยก็มีสาระความรู้ให้กับน้องๆไปศึกษาเรียนรู้เพื่อติดอาวุธทางปัญญากันเลยนะครับแต่วันนี้เราจะมาติวเข้มกันต่อกับข้อสอบ A Level วิชาฟิสิกส์กับครูพี่แม็กซ์ ณัฐพล แซ่งกครั้งที่แล้วนะครับน้องๆคงได้เนื้อหาสาระดีๆกันไปแล้วนะครับพี่เมาว่าอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าเราไปติวกันได้เลยจ้าสวัสดีครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ครับและกลับมาพบกับพี่แม็กซ์ ณัฐพล แซ่งนะครับในวิชาฟิสิกส์ครับมาเตรียมตัวสอบ A Level กันนะครับจากครั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้พวกเรารวมความต้านทานเป็นแล้วพวกเรารู้ว่าการหากระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยไม่ได้ยากเลยครับก็คือ I นะครับจะเท่ากับอะไรเอ่ยซิกมาเอฟซิลอนหารด้วยซิกมา R นั่นเองครับก็คือแรงดันไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ความต้านทานเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็หารกันนะครับจะได้เป็นกระแสไฟฟ้าในวงจรทีนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับโจทย์แบบวงจรที่นะค่อยๆถามเยอะซับซ้อนมากขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญเนี่ยพี่แม็กนะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนว่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นแต่ละจุดในวงจรเนี่ยมันมีค่าเป็นอย่างไรนะครับและมันจะเป็นอยู่ในข้อสอบเนี่ยอยู่แบบยิบย่อยเลยนะต้องมาทำความเข้าใจครับโอเคขออนุญาตนะครับวาดรูปตัวต้านทานก่อนเลยครับนี่คือตัวต้านทานชิบตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วพี่แม็กก็มีอะไรเอ่ยมีแบตเตอรี่นะฮะนะครับมีแบตเตอรี่ก็จ่ายกระแสออกมาแล้วก็เกิดความต่างศักย์ในวงจรสมมุติว่าเราไปวัดนะฮะความต่างศักย์ตรงจุดนี้ครับทุกคนครับวัดความต่างศักย์ตรงครอบตรงนี้ปรากฏว่าวัดความต่างศักย์ได้สมมุตินะเป็น2โวลต์นะครับเป็น2โวลต์แล้วก็วัดความต่างศักย์ตรงนี้ครับจึ๊บนะฮะได้เป็น3โวลต์นะฮะแล้วก็วัดความต่างศักย์ตรงนี้ครับจึ๊บได้เป็น7โวลต์โอเคคำถามคือถ้าพี่แม็กมีนะฮะโวลต์มิเตอร์มาวัดความต่างศักย์ตรงนี้พี่จะอ่านค่าได้เท่าไหร่อ่านค่าได้2โวลต์ครับถ้าเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดตรงนี้นะครับปึ๊บปักเข้าไปเลยครับ2จุดครับจะวัดได้2โวลต์ไม่ใช่2อันนี้3โวลต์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 ปักลงไปเลยจึ๊บตรงนี้ปักลงไปปุ๊บได้ใครได้7โวลต์โอเคโวลต์มิเตอร์จะไปวัดความต่างศักย์คล่อมความต้านทานแต่ละตัวนะครับซึ่งมันก็วัดได้ตรงกับที่ความต่างศักย์มันคล่อมอยู่แต่ต่อมาครับทุกคนตั้งสติทำความเข้าใจให้ดีๆนะตรงนี้ขอซูมเลยถ้าพี่แม็กไปวัดความต่างศักย์ตรงนี้กับตรงนี้พี่แม็กวัดได้เท่าไหร่นะวัดได้2โวลต์งั้นถ้าพี่แม็กวัดตรงนี้แหละครับตรงนี้กับตรงนี้พี่จะวัดได้กี่โวลต์เอ่ยนี่ตรงนี้กับตรงนี้จะวัดได้ก็2โวลต์ครับเอ้าทำไม2ล่ะครับพี่แม็กเพราะเงยหน้าวัดตรงนี้คล่อมตรงนี้หรือจะคล่อมตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ก็ตามอย่าลืมครับทุกคนจำได้ไหมประโยคสำคัญเลยก็คือจุดนี้กับจุดนี้กับจุดนี้กับจุดนี้หมดเนี่ยมันคือจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นจะวัดความต่างศักย์คล่อมตรงนี้หรือวัดความต่างศักย์นะครับคล่อมตรงนี้มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมันจะวัดได้2โวลต์เหมือนกันเงยหน้าดูครับตรงนี้วัดได้
ตรงเนี้ยพี่ก็วัดได้2ตรงเนี้ยพี่ก็วัดได้2โอเคไหมแต่ถ้าเกิดพี่แม็กวัดเลยมาถึงนี้ปุ๊บนี่ตรงนี้ปุ๊บใช่2ไหมไม่ใช่แล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมีความต่างศักย์กันอยู่2และตรงเนี้ยมีความต่างศักย์กันอยู่3งั้นรวมแล้วจากนี่ถึงนี่คือต้องต่างศักย์กันอยู่5ทันไหมครับเพราะทุกคนครับตั้งสติครับอันนี้เข้าใจได้ไม่ยากแต่เข้าใจแล้วข้อสอบจะง่ายขึ้นเยอะเลย1 2 3พี่นักวัดได้กี่โวลต์ตอบมั่วมาเลยตอบมั่วมาตอบผิดเดี๋ยวมันค่อยๆเข้าใจเอง1 2 3วัดได้2โวลต์วัดได้2โวลต์ไปเลยนะวัดได้2โวลต์วัดได้2โวลต์วัดได้2โวลต์ก็คือวัดคล่อมตัวนี้จะวัดอย่างนี้วัดอย่างนี้ก็ได้2โวลต์ตลอดไปต่อครับวัดได้2โวลต์วัดได้3โวลต์หมดนี่วัดได้5โวลต์โอเคนะเริ่มเข้าใจละมาครับ1 2 3วัดได้3โวลต์วัดได้3โวลต์วัดได้3โวลต์จะวัดตรงนี้หรือวัดตรงนี้หรือวัดตรงนี้ก็คือการวัดค่อมตัวต้านทานตัวนี้นั่นเองโอเคไหมโอเคไปครับวัดได้3โวลต์วัดได้7โวลต์วัดได้เป็น10โวลต์นะครับโอเคไหมเป็น10โวลต์ไปวัดได้3โวลต์วัดได้10โวลต์โอเคสุดท้ายครับจากนี่ถึงนี่เลยพี่จะวัดได้กี่โวลต์นะฮะตรงนี้ต่างกันอยู่2ต่างกันอยู่3ตรงนี้ต่างกันอยู่7สิริรวมแล้ว2จุดนี้ครับ2จุดนี้จะมีความต่างศักย์กันอยู่ชูแวบนะครับ12โวลต์นั่นเองวันนี้คือการทำความเข้าใจนะครับคำว่าความต่างศักย์ในวงจรเสร็จเรียบร้อยครับทำความเข้าใจกันพอไหวแล้วต่อมาต้องขอยากขึ้นนะยากขึ้นโอ้แต่คำว่ายากขึ้นเนี่ยไม่ได้ยากหรอกเรามาวาดวงจรไฟฟ้านี้ครับเพื่อทำความเข้าใจคำว่าความต่างศักย์กันครับชืบมาสูเลยนะความต่างศักย์ปึ๊บขอเป็นมีการต่อแบบขนานบ้างแล้วกันนะมีการต่อแบบขนานบ้างแล้วกันนะแบบนี้ชืบโอ้พี่แบงค์ครับอย่าซับซ้อนมากสิครับเดี๋ยวผมงงไม่งงหรอกมันไม่ยากถ้าพี่ไปวัดความต่างศักย์ตรงนี้จะวัดได้นะครับ1โวลต์นะฮะวัดความต่างศักย์ตรงนี้จะวัดได้2โวลต์วัดความต่างศักย์ตรงนี้จะวัดได้3โวลต์โอเคเอาพี่แม็กทำไมไม่เขียนครบทุกตัวล่ะครับทำไมไม่เขียนตัวนี้นะครับว่ากี่โวลต์เพราะตัวนี้จะให้น้องช่วยไงจะให้น้องช่วยนะครับพร้อมนะตรงนี้วัดได้กี่โวลต์วัดได้2โวลต์ค่อยๆตอบ2โวลต์ตรงนี้วัดได้กี่โวลต์ก็2โวลต์เหมือนกันจะวัดแล้วเอาโวลต์มิเตอร์ไว้บนหรือวัดแล้วเอาโวลต์มิเตอร์ไว้ล่างก็เหมือนกันได้2โวลต์ไปต่อวัดได้กี่โวลต์2โวลต์วัดได้กี่โวลต์2โวลต์วัดได้กี่โวลต์ก็2โวลต์วัดได้กี่โวลต์ก็2โวลต์เพราะจะวัดตรงนี้กับตรงนี้มันก็คือการวัดตรงนี้กับตรงนี้ถูกไหมเพราะอันนี้เป็นจุดเดียวกันส่วนนี้เป็นจุดเดียวกันนะครับสรุปนะ1 2 3จะเริ่มเร็วขึ้นนะไปครับ2โวลต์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 เพียงวัดตรงนี้ก็ได้2โวลต์นะและวัดตรงนี้ก็ต้องได้2โวลต์ด้วยครับเพราะอะไรครับน้องเงยหน้าดูจุดนี้กับจุดนี้ทั้งหมดมันคือจุดเดียวกันจุดนี้กับจุดนี้กับจุดนี้ทั้งหมดคือจุดเดียวกันเพราะน้องจะวัดคล่อมตรงนี้หรือน้องจะวัดคล่อมตรงนี้มันคือการวัดคล่อมที่2จุดเหมือนกันครับเราจึงได้ว่าข้างล่างเนี่ยได้เป็นเลข2โวลต์ไปเลยโอเคไหมหลายคนก็เลยจำว่าถ้ามันต่อขนานกันความต่างศักย์มันจะเท่ากันต่อขนานกันความต่างศักย์จะเท่ากันนะพอน้องเจอแบบนี้ปุ๊บนะครับน้องตอบได้แล้วครับว่าตรงนี้คือกี่โวลต์คือ3โวลต์แต่ว่าพี่ขอแบบมั่นใจนะเงยหน้าวัดได้กี่โวลต์3โวลต์วัดได้กี่โวลต์ก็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 3โวลต์โอเคครับน้องครับเราจะได้ว่าตรงนี้มีความต่างศักย์เป็น3โวลต์โอเคนะความต่างศักย์เป็น3โวลต์ทีนี้พอน้องๆเข้าใจแล้วนะครับเราก็จะมานะครับนับแบบนี้กันเลยตรงนี้วัดได้1โวลต์ตรงนี้วัดได้2โวลต์นะ1โวลต์กับ2โวลต์ถ้าพี่วัดคล่อมหมดนี่เลยโอ้ใช่5ไหมนะใช่5ไหมนะ2โวลต์2โวลต์เป็น4กับ1เป็น5ไม่ใช่น้องใจเย็นเงยหน้ากี่โวลต์พูดมา1โวลต์กี่โวลต์พูดมา2โวลต์เพราะจะวัดตรงนี้ก็ได้2หรือจะวัดตรงนี้ก็ได้2หรือจะวัดตรงนี้ก็ได้2
ถูกไหมเพราะฉะนั้นจึงได้เป็นตรงนี้1โวลต์กับ2โวลต์ถ้าวัดคล่อมหมดนี่ก็คือใคร1บวก2ได้3โวลต์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นจุดที่น้องต้องเริ่มใส่ละคือตรงนี้วัดได้1โวลต์ตรงนี้วัดได้2โวลต์ถ้าน้องวัดหมดนี่น้องวัดได้3โวลต์โอเคนะครับวัดได้3โวลต์งั้นวัดตรงนี้ก็ต้องวัดได้3โวลต์เหมือนกันครับนี่วัดได้3โวลต์นะฮะสุดท้ายใครตอบได้จะขอบคุณมากตึ้ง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 งั้นถ้าพี่วัดหมดนี่ไปเลยวัดหมดนี่ไปเลยมา1โวลต์2โวลต์3โวลต์4รวมเป็น6โวลต์ครับเป็น6โวลต์หรือถ้าเกิดพี่วัดตรงนี้ใครตอบได้ช่วยตอบครับวัดตรงนี้ถึงตรงนี้ได้กี่โวลต์เดาสิกี่โวลต์โอเคมันคือการคล่อม2โวลต์กับ3โวลต์ใช่ไหม2โวลต์กับ3โวลต์ก็จะรวมกันกลายเป็น5โวลต์ครับผมจบเรียบร้อยนี่คือการทำความเข้าใจคำว่าความต่างศักย์ในวงจรเดี๋ยวพอไปคำนวณเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้โจทย์ไม่ได้ถามหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องมองให้ออกในวงจรไฟฟ้านะครับงั้นเดี๋ยวจะมาปิดท้ายกันรูปสุดท้ายครับถ้าดูออกคือแบบอุ่นใจเลยถ้าดูออกคือจบแล้วถ้าดูออกคือจบแล้วถ้าดูไม่ออกก็เป็นไงก็จบเหมือนกันจบชีวิตนะโอ้ยตายแล้วทำอะไรน่ากลัวขนาดนั้นฟิสิกส์นะมาครับเริ่มเลยนะ1 2 3จืบโอ้พี่แม็กอย่ายากมากนะไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากมากพอไหวโอ้โหในบอกไม่ได้ยากมากไงไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากมากพอไหวโอเคอะไรพี่แม็กในบอกไม่ยากมากไงโอเคพี่แม็กไปวัดความต่างศักย์นะครับตกข้อมความต้านทานแต่ละตัวนะอันนี้วัดได้3โวลต์นะครับอันนี้วัดได้3โวลต์3โวลต์ตรงนี้วัดได้5โวลต์ตรงนี้วัดได้2โวลต์ตรงนี้วัดได้7โวลต์ตรงนี้วัดได้1โวลต์ตรงนี้วัดได้2โวลต์โอเคก่อนจะถามตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นจะมาถามคล่อมนู่นคล่อมนี่คล่อมนั่นพี่ขอก่อนน้องช่วยเติมอันที่พี่มักยังใส่ไม่ครบก่อนอันที่พี่มักยังใส่ไม่ครบก่อนใส่อะไรดีอันนี้ก่อนตรงนี้นี่ชิบกี่โวลต์ดีครับไม่บอกแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะครับพี่แม็กน้องสูมนิดนึงนะครับชูแมสมาช่วยกันครับตรงเนี้ยพี่วัดได้กี่โวลต์5โวลต์นี่ก็5โวลต์นี่ก็5โวลต์ถ้าตรงนี้คือ5โวลต์นะครับหรือจะเขียนอย่างนี้นะตรงนี้คือ5โวลต์น้องว่าอะไรล่ะอะไรมันรวมกับ3โวลต์ได้5โวลต์มันก็คือใครมันก็คือ2โวลต์ไงใช่ไหมน้องวัดคอมเลยครับตรงนี้3กับ2วัดคอมได้5เส้นบน5โวลต์เส้นล่างต้อง5โวลต์ด้วยถูกต้องไหมใส่ก่อนครับสีแดงคือ2โวลต์เหลืออีก2ตัวครับอีก2ตัวจะใส่กี่โวลต์ดีนะค่อยๆนะพูดเหมือนเดิมหลังจากข้อนี้พี่จะไม่พูดเยอะแล้วนะเพราะทุกคนจะมีเซนส์จะดูออกแล้วพี่แม็กเรียบเรียงมาอย่างดีครับ3 2 1วัดได้7วัดตรงนี้ก็ได้7หรือจะวัดตรงนี้ก็ได้7หรือจะวัดตรงนี้ก็ได้7นี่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 ก็ได้7โอเคป่ะนะครับน้องๆครับมาครับตรงนี้น้องวัดได้เลข7ถูกต้องไหมแปลว่าตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรชูแมปต้องเป็นเลข6โวลต์นั่นเองครับ6โวลต์และแน่นอนครับข้างล่างน้องจะได้เป็นเลข5โวลต์เชิญใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับพวกน้องรู้แล้วว่าโวลต์แต่ละความต้านทานแต่ละตัวเนี่ยมีความต่างศักย์ตกข้อมกี่โวลต์รู้หมดแล้วงั้นคราวนี้พี่แม็กจะเอาโวลต์มิเตอร์ไปวัดตรงนี้แล้วกันนะไปคล่อมเลยครับ1 2 3โจะได้กี่โวลต์ว่ามาได้กี่โวลต์ว่ามาจะมองอย่างนี้ก็ได้หมดเนี่ย5โวลต์อันนี้อีก2โวลต์งั้นรวมแล้วเป็นใครเป็น7โวลต์หรือจะมองแบบนี้ก็ได้ครับ3โวลต์2โวลต์2โวลต์ก็เป็น7โวลต์หรือจะมองเป็น5โวลต์2โวลต์ก็ได้7โวลต์ก็ได้โอเคต่อมานะครับเราก็จะไปดูวงจรไฟฟ้าที่เป็นข้อสอบเลยนะครับว่าเขาจะให้เราคำนวณหาอะไรกันครับมาดูเลยครับ
วงจรไฟฟ้านะครับโอ้ยเห็นแล้วเป็นไงเอ่ยขนลุกเลยขนลุกเลยโจทย์ข้อนี้บอกว่าจากรูปนะครับให้หากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทาน12โอห์มให้หากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทาน12โอห์มคือตัว I ครับกระแสไฟฟ้าอันนี้กระแสไฟฟ้าตัว I กระแสไฟฟ้าที่ผ่านความต้านทาน12โอห์มพี่ตั้งชื่อว่าเป็น I 12โอห์มแบบนี้ครับ I 12โอห์มทีนี้เราจะหาได้นะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องรู้นะครับสิ่งที่เรียกว่ากระแสไฟฟ้ารวมในวงจรกันก่อนนะครับโดยตอนนี้เรามีแบตเตอรี่นะฮะ3ตัวมาต่อขนานกันนะครับแล้วก็รวมกันปล่อยแรงดันไฟฟ้าออกมาดันกระแสไฟฟ้าออกมาพอเราทราบกระแสไฟฟ้าที่ออกมาจากแบตเตอรี่นะครับมาผ่าน7โอห์มแล้วมาจุดนี้มันจะแยกไหลจริงไหมมันจะแยกไหลเพราะกระแสไฟฟ้าจะแยกไหลไป12โอห์มเท่าไหร่อันดับแรกน้องต้องรู้กระแสไฟฟ้ารวมในวงจรก่อนครับต้องรู้กระแสไฟฟ้ารวมในวงจรก่อนครับซึ่งมันเกิดมาจาก3เส้นนี้ปล่อยกระแสออกมารวมกันถ้าเกิดเราหากระแสตัวนี้ได้เราก็จะสามารถนะครับหากระแสไฟฟ้าที่แบ่งไหลแยกย่อยได้ดังนั้นเรามารวมความต้านทานกับรวมเซลล์ไฟฟ้าทั้งหมดในวงจรกันก่อนเลยครับตอนนี้เนี่ยเซลล์ไฟฟ้าของน้องมีเซลล์ไฟฟ้า12โวลต์12โวลต์12โวลต์จากครั้งที่แล้วน้องจำได้ไหม12โวลต์ถ้าต่ออนุกรมกันแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยมันจะเสริมกันครับมันจะเสริมกันดันกันครับรวมแล้วก็เป็นใครเป็น36แต่อันนี้ไม่ได้ต่ออนุกรมไงอันนี้มันต่อขนานถูกไหมถ้าต่อขนานนะครับทุกคนครับน้องจะวัดความต่างศักย์ที่มันปล่อยออกมานะได้12โวลต์เท่ากันครับเท่าเดิมเลยนะ12โวลต์3ตัวต่อขนานกันจะได้12โวลต์เท่าเดิมครับต่อขนานจะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าเท่าเดิมขอเขียนก่อนนะ12โวลต์แต่ถ้าเกิดต่ออนุกรมกันมันจะช่วยกันรวมกันกลายเป็น36นะครับแต่นี้ต่อขนานกันครับได้12โวลต์เท่าเดิมต่อมาความต้านทานเนี่ยเราก็รวมกันเลยครับ12โอห์มกับ6โอห์มอันนี้ทุกคนจำได้นะเลขคุ้นๆกี่เท่า2เท่าครับเพิ่มอีก1กลายเป็น3ครับเอา3ไปหาร12ได้เลข4ครับนี่ได้เลข4โอห์มนะขอเขียนก่อนนะเลข4โอห์มมี4โอห์มนะฮะกับ7โอห์มเนี่ยต่ออนุกรมกันอยู่จริงไหมนะฮะ7โอห์ม4โอห์มต่ออนุกรมกันอยู่แบบนี้ก็บวกกันกลายเป็น11โอห์มนะฮะ11โอห์มแต่มีความต้านทานอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนครับตรงนี้เราเรียกว่าความต้านทานภายในมันเป็นความต้านทานที่อยู่ภายในแบตเตอรี่ทีนี้ไม่ต้องตกใจนะเวลารวมเนี่ยก็รวมความต้านทานแบบปกติเลยนะครับน้องก็เอา4โอห์ม2โอห์ม4โอห์มเนี่ยมาต่อขนานกันก็อาจจะใช้สูตร1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน4บวก1ส่วน2บวก1ส่วน4ก็ได้นะฮะหรือน้องอาจจะค่อยๆรวมทีละคู่ก็ได้เพราะเลขมันสวยนะเอาอันนี้ก่อน4โอห์มกับ4โอห์มเหมือนกัน2ตัวหาร2เลย4หาร2เหลือ2แล้วก็2กับ2อีกอันนึงก็จะกลายเป็นเหลือ1โอเคนะ4ขนาน4เหลือ2ขนาน2เหลืออีกแค่1เพราะหมดเนี่ยได้เป็น1โอห์มครับหมดเนี่ยได้เป็น1โอห์ม1โอห์มนะครับพอน้องๆรู้ว่าเป็น1โอห์มปุ๊บนะนับให้หมดให้จบเลยครับ7โอห์ม4โอห์ม1โอห์มครบรอบเรียบร้อยสิริรวมแล้วเราจึงได้ว่าความต้านทานทั้งหมดที่เรามีเราเอามาเขียนให้มันเหลือแค่ตัวเดียวแบบนี้ได้เลยนะครับจึงได้เป็นใครเอ่ย7บวก4เป็น11บวกอีก1เป็นเลข12โอห์มครับกระแสไฟฟ้าที่จะไหลออกมาตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มา I เท่ากับใครเอ่ยผลรวมของแรงดันไฟฟ้าหารด้วยผลรวมของความต้านทานแรงดันไฟฟ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเมื่อกี้เราหามาละได้เป็นเลข12โวลต์ความต้านทานรวมหมดนี่เลยนะฮะคือเลข12โอห์มหารกันครับน้องคณิตศาสตร์ชั้นสูงครับเนี่ยมาเลยครับ I ครับกระแสไฟฟ้ามีค่าเป็น1แอมแปร์กระแสไฟฟ้าไหลออกมา1แอมแปร์โอเคทีนี้เกิดโจทย์เขาถามว่ากระแสไฟฟ้า
ที่ไหลออกมาในวงจรรวมแล้วนะเส้นหลักของเราเลยนะเส้นหลักของเราเลยนะคือเท่าไหร่ก็ตอบ1แอมแปร์ถ้าโจทย์ถามว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านความต้านทาน7โอห์มเป็นเท่าไหร่กระแสไฟฟ้าที่ผ่านความต้านทาน7โอห์มเป็นเท่าไหร่ครับทุกคนครับก็มา1แอมแปร์ก็ผ่านตรงเนี้ย1แอมแปร์ด้วยพอมาตรงนี้1แอมแปร์ปุ๊บมันจะแยกไปทางขวาอันหนึ่งทางซ้ายอันหนึ่งซึ่งทุกคนลองเดานะผ่านตรงเนี้ย1แอมแปร์มันจะมาตรงเนี้ยหมดเลย1แอมแปร์แล้วตรงเนี้ยเป็น0แอมแปร์น้องว่าใช่ไหมก็ไม่น่าจะใช่หรือมันมาตรงนี้นะฮะ0แอมแปร์แล้วไปตรงนี้หมดเลย1แอมแปร์ใช่ไหมก็ไม่ใช่1แอมแปร์ที่ไหลมาตรงนี้มันต้องแยกไหลอย่างมีหลักการแยกไหลไปมากหรือแยกไหลไปน้อยให้ดูที่ความต้านทานครับถ้าตรงนี้เนี่ยนะความต้านทานเป็น12โอห์มทั้งคู่12โอห์มทั้งคู่น้องครับกระแสไฟฟ้ามา1แอมแปร์เนี่ยทุกคนเดาได้ถ้าความต้านทานเท่ากันมันก็จะแบ่งไปคนละครึ่งเลยครับอันนึงไป 0.5 แอมแปร์อีกอันนึงก็ไปอีก 0.5 แอมแปร์ผ่านตรงนี้กลับมารวมกันก็กลายเป็น1แอมแปร์เหมือนเดิมแต่มันไม่น่าจะแบ่งเท่ากันจริงไหมมันไม่น่าจะแบ่งเท่ากันครับพี่แม็กเพราะว่าความต้านทาน2ฝั่งเนี้ยมันไม่เท่ากันตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าการแยกไหลของกระแสไฟฟ้าครับการแยกไหลของกระแสไฟฟ้านะครับจะมีวิธีการทำนะฮะทั้งหมด3วิธีนะครับซึ่งในข้อนี้ขอสอนวิธีที่เบสิกที่สุดและใช้ได้กับโจทย์ทุกข้อก่อนหลังจากนี้เดี๋ยวจะสอนเทคนิคอื่นเพิ่มเติมซึ่งไอ้พวกคำว่าเทคนิคเนี่ยเอาตรงๆนะมันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกข้อนะงั้นเดี๋ยวขออันที่เป็นหลักการก่อนนะครับถ้าเราต้องการจะแยกไหลกระแสไฟฟ้าเราต้องขยันวาดวงจรนิดนึงนะฮะเส้นลวดเปล่ามาครับแล้วหลังจากนั้นก็มีแยกขึ้นไปเส้นบนแยกลงมาเส้นล่างนะครับซูมให้นะตรงนี้6โอห์มตรงนี้12โอห์มกระแสไฟฟ้าเนี่ยมา1แอมแปร์จะแยกไปข้างบนเท่าไหร่และจะแยกมาข้างล่างเท่าไหร่นะฮะวิธีการทำนะครับให้พวกน้องเนี่ยจับไอความต้านทาน2ตัวที่น้องต้องการจะแยกเนี่ยรวมกันก่อนซึ่งน้องๆรวมกันได้แน่นอนครับรวมกันแล้วปุ๊บนะครับ6โอห์มกับ12โอห์มเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งรวมกันมาใช่ไหมมันคือกี่โอห์มเอ่ยมันคือ4โอห์มนะฮะความต้านทานตรงนี้คือความต้านทาน4โอห์มซึ่งมีกระแสไฟฟ้าไหลมา1แอมแปร์ทุกคนเขียนครับกระแสไฟฟ้าไหลมา1แอมแปร์หลังจากนี้ถ้าเป็นไปได้น้องคิดในใจเถอะนะตัวเลขมันไม่ได้ยากนะครับ I คือ1 R คือ4ความต่างศักย์จำสูตรได้ไหม V เท่ากับ IR V เท่ากับ IR ดังนั้นครับน้องๆครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่ามีความต่างศักย์ตกค่อมอยู่เท่าไหร่นะ V เท่ากับ IR I คือ1 R คือ4คูณกันเป็น4โวลต์และคำถามก็คือถ้าน้องๆเข้าใจโวลต์ตั้งแต่พี่สอนมาตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะคำว่าโวลต์ถ้าตรงนี้คือ4โวลต์4โวลต์ตรงนี้เป็นโวลต์ของใครเป็นโวลต์ของ6โอห์มหรือเป็นโวลต์ของ12โอห์มหรือเป็นความต่างศักย์ของหมดนี่เลยคำตอบก็คือทั้งหมดนั่นแหละโอเคไหมตรงนี้ก็คือ4โวลต์ตรงนี้ก็ต้องวัดได้เท่าไหร่เหมือนกัน4โวลต์ตรงนี้ต้องวัดได้เท่าไหร่เหมือนกันก็4โวลต์โอเคไหมเพราะถ้าเกิดน้องๆเอาความต่างศักย์นะฮะย้อนกลับมาใส่น้องก็จะได้ว่าความต่างศักย์ที่ตกคล่อมตรงนี้คือ4โวลต์นะฮะความต่างศักย์ที่ตกคล่อมตรงนี้ก็คือ4โวลต์โอเคไหมครับย้อนกลับมานะครับเพราะ4โอห์มมันคือ6โอห์มกับ12โอห์มรวมกันจริงไหม4โวลต์ที่ตกคล่อมตรงนี้ก็เลยเป็นของหมดนี่เลย4โวลต์หรือจะมาแยกย่อยก็ได้นี่ก็4โวลต์4โวลต์ทีนี้ก็จบครับเพราะเมื่อน้องรู้นะครับว่ามีความต่างศักย์4โวลต์ความต้านทาน12โอห์มน้องจะหากระแสไฟฟ้าได้ย้ายข้างนิดนึงนะสูตรคือ V เท่ากับ IR ดังนั้นครับเราย้ายข้างหากระแสจะเท่ากับ V ส่วน R น้องพิจารณาที่12โอห์มนะโจทย์สั่งให้หากระแสไฟฟ้าที่12โอห์มนะเราก็ใส่เลยความต่างศักย์ที่ตกคล่อมคือเลข4ความต้านทานคือเลข12เอา4ตั้งเอา12หารออกมาเป็น1/3 แอมแปร์ครับ1/3 แอมแปร์
เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้อธิบายกันยาวนะเพราะมันมีรายละเอียดเยอะแต่ความจริงแล้วทำไม่ได้ยาวทั้งหมดที่น้องทำนะมีขั้นตอนดังนี้1คือน้องยุบวงจรทั้งหมดให้เหลือความต้านทานตัวเดียวและยุบวงจรทั้งหมดให้เหลือเซลล์ไฟฟ้าให้เหลือแรงดันไฟฟ้าแค่ตัวเดียวหากระแสไฟฟ้ารวมในวงจรก็สูตรนี้ I เท่ากับซิกมาเอฟซิลอนส่วนด้วยซิกมา R นะครับได้กระแสไฟฟ้าออกมาปุ๊บน้องก็มาทำการแยกไหลโดยการแยกไหลตัวนี้สำคัญมากทำความเข้าใจช้าๆไปพร้อมกัน1แอมแปร์คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลมาเดี๋ยวมันต้องไหลไปขึ้นบนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลงล่างเท่าไหร่ก็ไม่รู้ให้น้องยุบวงจรก่อนครับ6โอห์ม12โอห์มเหลือ4โอห์มกระแส1ต้านทาน4กระแส1ต้านทาน4นึกในใจก็ได้ความต่างศักย์เป็นเลข4โวลต์ความต่างศักย์4โวลต์อันนี้น้องก็เอามาใส่ให้กับตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับจะมีความต่างศักย์4โวลต์และเมื่อรู้ความต่างศักย์กับรู้ความต้านทานก็ย้อนหากระแสไฟฟ้าได้นะฮะนี่ก็เป็นโจทย์ที่นะครับน้องต้องเห็นภาพรวมของโจทย์นะว่าจะต้องทำยังไงติวเข้มเติมเต็มความรู้กันช่วงแรกไปแล้วนะครับตอนนี้เราไปพักสมองกับสาระดีๆนะครับที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้กันดีกว่าครับ หลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับหลักสูตรนี้นะที่มาที่ไปนะครับก็คือว่าเรามีการพูดคุยกับ stakeholder นะครับแล้วก็ทางผู้ใช้บัณฑิตนะครับจากภาคอุตสาหกรรมแล้วก็มาพูดคุยกันครับว่าเป็นความต้องการนะครับจากภาคอุตสาหกรรมจะต้องการบัณฑิตลักษณะแบบไหนหนึ่งในนั้นก็คือวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับในส่วนของNew S Curve ของประเทศหรือความต้องการของประเทศนะครับก็ยังมีหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์อยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรเรานะครับเน้นในการผลิตบัณฑิตนะครับเพื่อตอบโจทย์ทางภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศด้วยที่เป็น New S Curve หรือเป็นเทรนด์ของประเทศนะครับที่หนูเลือกมาเรียนหลักสูตร Robotics และ AI นะคะหนูรู้สึกว่ามันเป็นหลักสูตรที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบรับกับความต้องการในอนาคตค่ะจริงๆในปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะได้เห็นการนำ Robotics และ AI มาใช้ในชีวิตประจำวันกันมากขึ้นแล้วค่ะอย่างเช่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่บ้านหรือว่าหุ่นยนต์ตามร้านอาหารนะคะแล้วที่เลือกเรียนที่ลาดกระบังอะค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Project Based Learning ค่ะทำให้เราได้ลงมือทำจริงแล้วก็ได้รับประสบการณ์จากการลงมือทำจริงด้วยค่ะครับหลักสูตรมีความโดดเด่นอยู่ด้วยกัน3เรื่องด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือในส่วนของ hand on skill นะครับนักศึกษาเนี่ยคือน้องๆที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับก็จะได้รับโจทย์นะครับจากทั้งภายในเองแล้วก็จากภาคอุตสาหกรรมนะครับที่จะต้องเน้นนะครับในการฝึกปฏิบัตินะครับนี่คืออันดับที่1อันดับที่2นะครับหลักสูตรมีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมจำนวนมากเลยนะครับทางด้านหุ่นยนต์ทางด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าน้องๆเนี่ยจะต้องได้รับโจทย์นะครับจากภาคอุตสาหกรรมซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีการกำหนดโจทย์จากภาคอุตสาหกรรมมาซึ่งเป็นโจทย์ที่มีความทันสมัยนะครับจากภาคอุตสาหกรรมน้องๆเข้ามานะครับก็จะได้ทำโจทย์นะครับแล้วก็แก้ไขโจทย์นะครับตั้งแต่ปี1นะครับปี2ปี3ปี4นะครับในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเป็นโปรเจกต์เบสแทบจะทุกวิชานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้นะครับน้องๆจะได้รับสกิลอย่างเต็มที่นะครับทั้งจากอาจารย์เองแล้วก็จากทางภาคอุตสาหกรรมนะครับข้อที่3นะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนภายในนะครับจะเน้นการเรียนการสอนเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับซึ่งจะตอบโจทย์กับคณะนะครับที่ต้องการผลิตนะครับบัณฑิตนะครับให้เป็น global engineerสำหรับหลักสูตร Robotics and AI นะครับผมดีมากๆสำหรับคนที่สนใจทางด้านของแมคานิกเกี่ยวกับโรบอทนะครับผมถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆสนใจนะครับอย่างเช่นหุ่นยนต์แขนที่มี6แกนที่เรียนแบบแขนของมนุษย์ได้ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นขาเทียมต่างๆนะครับเรื่องเราจะได้เรียนรู้ถึงกระทั่งว่า material แต่ละอย่างนะครับคือ material อะไรทำงานยังไงนะครับผมมากไปกว่านั้นนะครับผมภาคของเรายังมีเรื่องของ artificial intelligence หรือว่า AI เพื่อที่จะรับ Data มาจากพวกเซนเซอร์ต่างๆที่จะทำให้โรบอทของคุณมีความพิเศษมากขึ้นในเชิงของเรื่องของความคิดความอ่านเรื่องที่ว่ามันจะสามารถทำงานได้ฉลาดมากขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะรองรับถึง
การงานในอนาคตแล้วก็ตลาดแรงงานในอนาคตที่ดีมากขึ้นครับผม ซึ่งตรงนี้เราจะได้รับความซัพพอร์ตจากภาคอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมด้วย อย่างที่บอกครึ่งหนึ่งเราจะสอนโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในมหาลัยอีกครึ่งหนึ่งภาคอุตสาหกรรมจะเข้ามาร่วมสอน หลักสูตร Robotics และ AI เนี่ยก็สามารถช่วยพัฒนาตัวเองในด้านการคิดวิเคราะห์ให้เป็นระบบค่ะเพราะเวลาจะสร้างสิ่งอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องคิดก่อนอย่างรอบคอบค่ะส่วนการพัฒนาประเทศเนี่ยหนูรู้สึกว่าการนำ Robotics และ AI เนี่ยมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับหลากหลายทางค่ะไม่ว่าจะเป็นการนำไปพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจของประเทศหรือว่าพัฒนาทางด้านสาธารณสุขเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศก็ทำได้ค่ะความจริงแล้วนะครับในส่วนของจบไปแล้วทำงานอะไรนะครับหลักสูตรหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์นะครับของเราเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับสามารถนะครับเป็นได้ตั้งแต่ System Engineer นะครับหรือว่าวิศวกรหุ่นยนต์นะครับผู้ดูแลบำรุงรักษาหุ่นยนต์นะครับหรือแม้แต่จะเป็น System Integrator นะครับเป็น Entrepreneur ทางด้าน High Tech Technology นะครับหรือจะเป็น Data Engineer นะครับ Scientist Engineer นะครับ Data Science นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้าน Analytics ต่างๆทางด้าน Data นะครับหรือว่าจะเป็น System ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าทางด้านเกี่ยวกับ Automation นะครับก็อย่างที่บอกครับค่อนข้างกว้างนะครับน้องๆอาจจะเป็นลึกนะครับไปทางโรบอทก็ได้น้องๆจะลึกไปทาง Automation ก็ได้ลึกไปทาง AI ลึกไปทาง Data ลึกไปทาง Data Scientist นะครับหรือว่าจะเป็นภาพรวมเป็น Service นะครับสามารถทำได้หมดนะครับหรือจะเป็น Entrepreneur เป็นเจ้าของบริษัท Startup ก็สามารถทำได้ในด้านของ High Tech Technology นะครับ Robotics and AI field is the future not only in Thailand but also all around the world. So our students are prepared to overcome the challenges provided not only in Thailand, also in the world. ใฝ่ฝันที่จะเป็นนวัตกรค่ะเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมต่างๆอย่างเช่นหุ่นยนต์ที่นำไปใช้ทางด้านเกษตรทางด้านการแพทย์หรือว่าหุ่นยนต์ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะน้องๆมีความสนใจนะครับมีแพชชั่นทางด้านโรบอท AI นะครับอันที่2นะครับน้องๆเป็นน้องๆสายวิทย์นะครับหรือว่าจะเป็นน้องๆสายอาชีวะก็ได้นะครับที่มีความสนใจทางด้านนี้นะครับอันที่3หลักสูตรเราเป็นหลักสูตรอินเตอร์นะครับน้องๆให้เตรียมคะแนนภาษาอังกฤษเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เตรียมเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็มาหาเอาที่นี่ได้นักเรียนม.ปลายนะครับที่ต้องการกำลังจะเป็นนักศึกษาในอนาคตนะครับผมไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามนะครับผมขอบอกว่ามหาลัยนะครับไม่ใช่เพียงแค่เรียนนะครับผมจริงๆแล้วกิจกรรมหรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิตที่เข้ามานะครับมันจะเป็นบทเรียนให้ทุกคนเองนะครับผมฉะนั้นค้นคว้าหาความรู้ให้มากพอที่สามารถทำให้ทุกคนมีชีวิตรอดแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ทำได้มีความสุขไปพร้อมกับการทำงานนะครับผมฉะนั้นแล้วมหาลัยไม่ใช่ตัวตัดสินทุกอย่างครับเราสามารถทำงานตรงสายหรือไม่ตรงสายก็ได้ฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบเรียนแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำครับทีนี้นะครับมาลองดูข้อสอบตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับโอ้โหข้อสอบตัวจริงเสียงจริงครับคุณพระคุณเจ้าข้อที่7ครับนี่ขอซูมวงจรไฟฟ้าให้นะโจทย์ข้อที่เหลือน้องๆครับที่เหลืออีกหลายบรรทัดน้องลองอ่านเองดูก่อนครับลองอ่านเองดูก่อนแต่ว่าโจทย์ข้อนี้ใช้สูตรกี่สูตรนะก็เหมือนเดิมครับก็คือ I เท่ากับซิกมาเอฟเซลอนหารด้วยซิกมา r นะครับรวมถึงใช้สูตรตั้งแต่เริ่มต้นของครั้งที่แล้วเลยก็คือจำนวนประจุกี่ตัวที่วิ่งผ่านใครจำสูตรได้บ้าง Q อะไรนะQ เท่ากับ NE นะฮะหรืออาจจะเป็น I เท่ากับ Q ส่วน T ก็ได้นะครับโอเคทุกคนน่าจะอ่านโจทย์กันเสร็จแล้วนะครับใครอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจขออธิบายให้ฟังอีก1รอบนะโจทย์บอกว่าลวดโลหะชนิดหนึ่งมีความต้านทานนะครับต่อกับความยาวลวดโลหะชนิดหนึ่งมีความต้านทานต่อความยาวเท่ากับเลข 0.5 โอห์มต่อเมตรตรงนี้ใครอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือเพิ่งเคยเจอครั้งแรกน้องไม่ต้องหวาดกลัวครับแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยครับน้องๆครับ 0.5 โอห์มต่อเมตรหมายความว่าอย่างนี้ถ้าน้องเอาลวดนะครับเอาลวดที่มีความยาวมา1เมตรมันจะมีความต้านทานอยู่เท่ากับเลข 0.5 โอห์มตรงตัวเลยครับน้องง่ายๆครับ 0.5 โอห์มต่อเมตร 0.5 โอห์มต่อเมตรเมตรหนึ่งมีความต้านทาน
0.5 นะครับงั้นพี่แม็กครับถ้าเกิดผมเอามา 2 เมตรล่ะครับแหมไม่น่าถามเลยนะง่ายๆแบบนี้ถ้าน้องเอามา 2 เมตรก็ต้องมีความต้านทานเป็นเท่าไหร่เอ่ย1 โอห์มก็คือเอาไปคูณกับความยาวนี่แหละอยากรู้ว่าลวดมีความต้านทานเท่าไหร่ก็เอาไอ้เลข 0.5 นี่แหละไปคูณกับความยาวนะครับอ่านโจทย์ต่อนะนำลวดชนิดนี้มา 2 เส้นครับยาวเส้นละ50 เซนติเมตรมาต่อเข้ากับตัวต้านทานขนาด 1.8 โอห์มและแบตเตอรี่นะครับ 1.5 โวลต์ซึ่งมีความต้านทานภายในอยู่ 0.2 โอห์มดังภาพนะฮะคำถามคืออิเล็กตรอนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของตัวต้านทาน 1.8 โอห์มในเวลา 1 วินาทีมีจำนวนกี่อิเล็กตรอนนะครับมีจำนวนกี่อิเล็กตรอนกำหนดให้อิเล็กตรอนแต่ละตัวเนี่ยมีประจุเป็น e ใช่ไหม e คือเลข 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 น้องๆครับข้อนี้หายใจเข้าลึกๆนะถ้าน้องหากระแสไฟฟ้ามาได้แล้วน้องทราบเวลาน้องก็จะรู้จำนวนประจุที่วิ่งผ่านใช่ไหมพอน้องรู้ว่าประจุที่วิ่งผ่านเนี่ยเป็นกี่คูลอมปุ๊บน้องก็จะรู้จำนวนตัวของอิเล็กตรอนนั่นเองนะจาก2สูตรที่เราเรียนกันในครั้งแรกเพราะเป้าหมายสำคัญของโจทย์ข้อนี้คือไปหากระแสไฟฟ้าในวงจรให้ได้นะฮะกระแสไฟฟ้าในวงจรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็จะทำการยุบวงจรไฟฟ้านะครับทั้งหมดที่มีเลยครับกี่ตัวก็ตามครับยุบให้เหลือเซลล์ไฟฟ้าแค่ตัวเดียวและให้เหลือความต้านทานรวมในวงจรแค่ตัวเดียวซึ่งข้อนี้ไม่ได้ยากเลยมีความต้านทานนะครับนะฮะเท่าไหร่บ้างโอ้อันนี้1ตัวนะ2ตัวครับ3ตัวครับแล้วก็4ตัวต่ออนุกรมกันนะไม่ใช่ขนานนะบอกโอ้ยอันนี้ขนานกันครับพี่แม็กไม่ใช่หมดนี่ต่อเรียงกันต่ออนุกรมกันนะครับแต่ว่าขอซูมไปดูที่ลวดโลหะก่อนโจทย์บอกว่าลวดโลหะเนี่ยเมตรหนึ่งจะต้านทาน 0.5 โอ้ยอันนี้มันแค่ครึ่งเมตรหนึ่งต้านทาน 0.5 งั้นครึ่งเมตรต้องต้านทาน 0.25 โอห์มนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นใครเอ่ย 0.25 โอห์มด้วยทันไหมดังนั้นนะครับเราจึงได้ว่าความต้านทานรวมในวงจรนะ R รวมของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเลข 0.25 บวกกับเลข 1.8 บวกกับเลข 0.25 และบวกกับเลข 1.8 โอห์ม1.8 โอห์มโอเคไหมนะครับโอเคนะฮะความต้านทานตัวนี้นะ 1.8 โอห์มนะครับแล้วก็ความต้านทานภายในวงจรนะครับก็จะมีความต้านทานภายในของแบตเตอรี่อยู่ด้วยความต้านทานภายในของแบตเตอรี่คือ 0.2 ครับเมื่อกี้ตรงนี้ขอเป็น 0.2 นะเป็น 0.2 นะครับแบตเตอรี่ความต้านทานภายในเป็นเลข 0.2 เราก็จับบวกเข้าไปตรงนี้โอเคเพราะนับให้เรียบร้อยเลยน้องจะนับได้เป็นใครเอ่ย 1.8 บวก 0.2 เป็นเลข 2 แล้ว2บวกกับอีก 0.25 2 ตัวครับจึงได้เป็นเลข 2.5 โอห์มครับความต้านทานรวมในวงจรคือเลข 2.5 โอห์มมาถึงตรงนี้ห้ามบ่นว่ายากเพราะอะไรเรารวมความต้านทานที่มันยากกว่านี้มาแล้วพี่แม็กแค่นี้ถือว่าง่ายเลยครับความต้านทานที่มันซับซ้อนกว่านี้ผมก็รวมมาแล้วครับเยี่ยมมากครับใส่ครับความต้านทาน R รวมคือ 2.5 นะครับแล้วก็เอปซิลอนตรงนี้นะครับแรงดันไฟฟ้าเป็นเลข 1.5 โวลต์เพราะกระแสไฟฟ้าที่จะไหลในวงจรของเราตรงนี้ก็จะมีค่านะครับตัว I มีค่าเท่ากับเอาซิกมาเอปซิลอนคือเลข 1.5 หารด้วยซิกมา R คือเลข 2.5 1.5 หาร 2.5 จะได้ออกมาเป็นเลข 3 ส่วน 5 หรือก็คือเลข 0.6 แอมแปร์นั่นเองครับน้องได้ออกมาเรียบร้อยครับกระแสไฟฟ้าคือเลข 0.6 แอมแปร์นะ 0.6 แอมแปร์ชิบๆแบบนี้ทันนะครับพอน้องๆได้แบบนี้มาปุ๊บทีนี้ฟังดีๆนะโจทย์เขาไม่ได้อยากรู้กระแสแล้วจะหามาทำไมล่ะโจทย์ไม่ได้อยากรู้กระแสแต่น้องต้องหากระแสมาก่อนเพราะเมื่อน้องรู้กระแสน้องจะรู้ว่าในเวลา 1.6 วินาทีมีประจุเคลื่อนที่ผ่านตัวต้านทานตัวนี้เท่าไหร่นะฮะโอเคไหมกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตรงนี้นะสรุปแล้วนะ
กระแสไฟฟ้าที่ผ่านตรงนี้มีค่าเป็นเลข 0.6 แอมแปร์ 0.6 แอมแปร์แปลว่า 0.6 คูลอมต่อวินาที 2 วิก็เอาเวลาเลข 2 ไปคูณ 7 วิเอาเวลาเลข 7 ไปคูณ แต่ข้อนี้ให้น้องใช้เวลาในการหาเพียงแค่ 1.6 วินาทีครับ 1.6 วินาที เพราะฉะนั้นเรามาคำนวณตัวเลขตรงนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ I เท่ากับประจุนะครับหารด้วยเวลานะฮะประจุเราแปลงร่างเป็น n คูณกับ e ได้แล้วก็หารด้วยเวลานะครับ n คูณกับ e ได้แล้วก็หารด้วยเวลาเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าของพวกเรานะครับมีค่าเท่ากับใครเอ่ยตัว I นะตัว I นะมีค่าเท่ากับเลข 0.6 ครับทุกคนครับ I มีค่าเป็นเลข 0.6 นะครับก็จะเท่ากับจำนวนตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยไม่ทราบประจุของอิเล็กตรอนคือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 แล้วหารด้วยเวลาก็คือเลข 1.6 โอ้ท่านอาจารย์ผู้ออกข้อสอบใจดีมากท่านทำตัวเลขมาให้เราอย่างสวยงามครับ 0.6 เดี๋ยวค่อยคิดนะเอา 1.6 โจ๊ะกันก่อนเลยโบ๊ะโบ๊ะตัดกันได้นะฮะเราจึงได้ว่าจำนวนตัวของประจุไฟฟ้าจำนวนอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ผ่านเนี่ยมีค่าเป็น 0.6 ตบมาเลยครับ 10 กำลังลบ 19 ตบมากลายเป็น 10 กำลัง 19 เลื่อนจุดกันสักเล็กน้อยออกมาเป็นเลข 6 คูณ 10 ยกกำลัง 18 อนุภาคนั่นเองครับหรือจะเรียกเป็นจำนวนตัวก็ได้ซึ่งทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนจะตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้านะครับทิศทางของการไหลก็คือนะครับไปสวนทางกับกระแสไฟฟ้าแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามแค่ว่ามีอนุภาคกี่อิเล็กตรอนใช่ไหมคำตอบก็คือเลข 6 คูณเลข 10 กำลัง 18 ครับผมเพราะหากระแสไฟฟ้าจากวงจรนี้ไม่ได้ยากนะครับแต่พอหาได้ปุ๊บเอามาหาใครเอามาหาเป็นจำนวนอนุภาคนะครับอิเล็กตรอนก็ถือว่าค่อนข้างน่ารักนะครับโอเคใครจดข้อนี้กันเสร็จแล้วไปดูโจทย์ข้อที่ยากขึ้นครับโอ้พี่แม่ครับเริ่มซับซ้อนมากขึ้นแล้วแต่สังเกตนะวงจรไฟฟ้านี้ก็ดูเหมือนจะซับซ้อนแต่ก็พอไหวนะพอไหวโจทย์บอกว่าให้หากระแสไฟฟ้าที่ผ่านความต้านทาน RA โอ้ยขอบพระคุณผู้ออกข้อสอบมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมีแบตเตอรี่3ตัวโอ้ขอบคุณผู้ออกข้อสอบมากเลยครับง่ายมากเลยครับนะกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยปล่อยออกมาจะวิ่งมารวมกันปุ๊บแล้วก็ยิงออกมาเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วก็ผ่านความต้านทาน RA เพราะข้อนี้พวกน้องไม่ต้องไปนั่งแยกไหลเลยน้องหากระแสไฟฟ้ารวมจากที่แบตเตอรี่ปล่อยออกมาเนี่ยรวมแล้วได้เป็นเท่าไหร่มันก็คือกระแสไฟฟ้าที่ผ่านความต้านทาน RA ตัวนั้นเลยนะครับนะฮะมาครับลองดูกันแล้วกันเนอะนะอันดับแรกครับเราก็ควรต้องยุบวงจรก่อนครับยุบวงจรก่อนให้เหลือความต้านทานทั้งหมดกี่ตัวก็ตามครับให้เหลือแค่ตัวเดียวความต้านทานตัวเดียวแล้วก็แบตเตอรี่ก็ให้เหลือแค่ตัวเดียวแบบนี้โอเคมานะครับเราก็เริ่มรวมจากนี้ก่อนก็ได้ความต้านทานภายในเนี่ย 0.2 โอห์ม 0.2 โอห์มเพราะฉะนั้นรวมหมดแล้วเส้นนี้น้องจะได้เป็นเลข 0.4 โอห์มทันไหมครับพอเป็น 0.4 โอห์มปุ๊บนะเส้นนี้ 0.4 เส้นบนก็ 0.4 อนุกรมหรือขนานกันครับขนานกันครับขนานกันถ้าเหมือนกัน2ตัวน้องหาร2ไปเลยครับ 0.4 กับ 0.4 ออกมาเป็นเลข 0.2 ครับ 0.2 โอห์มมาเจอ 1.4 เป็นเลข 1.6 1.6 เจออีก 2.4 เป็นเลข 4.0 เพราะฉะนั้นความต้านทานรวมหมดนี่คือเลข 4 โอห์มคือเลข 4 โอห์มทันนะครับพอเป็นเลข 4 โอห์มเรียบร้อยนะครับน้องก็มาดูแบตเตอรี่ของพวกเราครับข้างบนเนี่ย8โวลต์ถ้าแม็กวัดตรงนี้นะวัดได้8โวลต์สมมติดึงความต้านทานออกไปข้างนอกละดึงความต้านทานออกไปข้างนอกละไปคิดแยกละเป็นเลข4ตรงนี้นะฮะอันนี้8โวลต์นี่8โวลต์นี่ก็เป็น4โวลต์4โวลต์ก็ได้ใคร8โวลต์ทันไหม4โวลต์4โวลต์ได้ใคร8โวลต์ข้างบน8โวลต์ข้างล่างก็8โวลต์อย่ารวมกันเป็น16นะแล้วก็ไม่ใช่หาร2เหลือ4นะ8โวลต์8โวลต์รวมกันหมดนี่ก็คือ8โวลต์เท่าเดิมครับได้เป็นเลข8โวลต์เท่าเดิม
นะพอน้องๆทราบแบบนี้ปุ๊บจะหากระแสไฟฟ้าที่ไหลออกมาโอ้โหยิ้มเลย I ครับเท่ากับซิกมาเอฟซิลอนหารด้วยซิกมา R เซลล์ไฟฟ้ารวมกันทั้งหมดได้เป็น8โวลต์นะฮะ8โวลต์ความต้านทานทั้งหมดรวมกันเป็น4โอห์มหารกันเรียบร้อยกระแสไฟฟ้าที่ออกมาก็คือ2แอมแปร์ครับเมื่อน้องๆได้2แอมแปร์ปุ๊บข้อนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรต่อให้ยุ่งยากแล้วเพราะกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาตรงนี้รวมกันจะเป็น2แอมป์มาตรงนี้ก็2แอมป์มาตรงนี้ก็2แอมป์เพราะความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นนะครับจะหาก็หาได้นะถ้าถามว่ากระแสไฟฟ้าผ่านเท่าไหร่ก็คือ2แอมแปร์2แอมแปร์2แอมแปร์เพราะมันไม่ได้ไปแยกไหลที่ไหนเลยคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ2แอมแปร์นะครับจบเรียบร้อยก็ถือว่าน่ารักนะครับแล้วก็แจกแต้มแต่ว่าเราจะไว้ใจว่าข้อสอบจะง่ายแบบนี้เสมอไปไม่ได้นะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยสิ่งสำคัญที่พี่อยากจะโฟกัสนะมี2อย่างก็คือจากตอนต้นของพวกเราเนี่ยเราบอกว่าต้องเข้าใจความต่างศักย์นะวัดได้กี่โวลต์วัดได้กี่โวลต์ถ้าเข้าใจละโอเคพี่แม็กดีใจมากต่อมาคือน้องต้องฝึกแบ่งกระแสให้เป็นและการแบ่งกระแสพี่แม็กสอนน้องไปแล้วใช่ไหมครับโอเคสอนวิธีตรงๆไปแล้วต่อมาจะขอสอนเทคนิคนิดนึงนะฮะโอเคเรามาดูการแบ่งกระแสไฟฟ้านะครับจะขอสอน3วิธีเลยชึบนะครับแบ่งกระแสไฟฟ้าให้ตัวต้านทานที่มันมีความต้านทานไม่เท่ากันเพราะถ้ามันต้านทานเท่ากันมันจะง่ายมันจะแบ่งกระแสไปไฟฟ้าไปอย่างละเท่ากันเลยโอเคขอวิธีที่1ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งตรงนี้คือ30โอห์มตรงนี้คือเลข15โอห์มมีกระแสไฟฟ้าไหลมานะครับเท่าไหร่ดีนะสัก9แอมแปร์ละกันกระแสไฟฟ้าไหลมาสัก9แอมแปร์โอเคนะครับวิธีการทำก็คือพวกเราจะต้องยุบตัวนี้นะฮะให้มันเหลือแค่ความต้านทานตัวเดียวก่อนนะครับ30โอห์มกับ15โอห์มช่วยกันครับ2เท่าเอา3ไปหาร30เอา3ไปหาร30จะได้เป็นเลขได้เป็นเลข10โอห์มครับได้เป็นเลข10โอห์มมีกระแสไหลมากี่แอมแปร์นะมีกระแสไหลมา9แอมแปร์ทุกคนครับเราอยากจะรู้ว่าตรงนี้มีความต่างศักย์ตกค่อมกี่โวลต์หาได้ไหมหาได้ครับ9คูณ10เป็นใครเอ่ย90โวลต์9คูณ10เป็น90โวลต์เรียบร้อยนะพอน้องๆได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับเราก็ถามซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าน้องว่า90โวลต์เนี่ยเป็นของใครเป็นของ30โอห์มตัวเดียวหรือเป็นของ15โอห์มตัวเดียวหรือเป็นของทั้ง2อันเลยเพราะมันคล่อมแบบนี้อยู่ถูกต้องครับมันคือของทั้ง2อันเลยเพราะมันคล่อมแบบนี้อยู่90โวลต์จดเลยครับแบ่งกระแสนะในวิธีการตรงๆแบบที่1นะพอน้องๆรู้แล้วว่าตรงนี้เป็น90โวลต์นะคำถามเนี่ยจบง่ายๆเลยน้องนึกในใจก็ได้กระแสเท่าไหร่นึกในใจอย่างนี้อะไรเอ่ยคูณ30อะไรเอ่ยคูณ30แล้วได้903แอมแปร์ครับ3แอมแปร์หรืออันนี้นะอะไรเอ่ยคูณ15แล้วได้90อะไรเอ่ยคูณ15แล้วได้90ก็คือเลข6หรือบางคนอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ครับว่ามา9แอมป์ใช่ไหมไหลขึ้นเส้นบนไปแล้ว3ก็ต้องไหลลงล่างที่เหลือคือเลขอะไรเอ่ยคือเลข6แอมแปร์นะฮะนี่คือวิธีที่1ซึ่งเป็นวิธีที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าน้องเจอความต้านทาน3ตัวแล้วต้องการจะแยกไหลน้องก็ใช้วิธีการนี้ได้อีกวิธีการหนึ่งนะครับก็ยังเรียกว่าเป็นวิธีการตรงๆเหมือนเดิมแต่ว่าจะเหมาะกับการใช้กับความต้านทานแค่2ตัวเท่านั้นเอาเป็นเลขเดิมเลยนะ30โอห์ม15โอห์มกระแสไหลมา9แอมแปร์จะไหลมาเส้นบนเท่าไหร่ไหลมาเส้นล่างเท่าไหร่โอเคครับวิธีการทำข้อนี้เนี่ยคือเราสมมุติไปก่อนเลยนะครับว่าไหลมาเส้นบนเนี่ย x แอมแปร์แล้วกัน x แอมแปร์ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าน้องนึกภาพตามนะกระแสเนี่ยมา9กระแสเนี่ยมา9ไหลไปข้างบนเนี่ย x แปลว่าที่เหลือต้องลงมาข้างล่างจริงไหมลงมาข้างล่างเท่าไหร่ก็เป็น9ลบ x เป็น9ลบ x ทีนี้เนี่ยจากการจำได้คือความต่างศักย์ที่ตกคล่อมเส้นบนกับความต่างศักย์ที่ตกคล่อมเส้นล่างมันต้องทำไมกันครับมันต้องเท่ากันน้องก็เลยอ้างอิงว่าความต่างศักย์ที่ตกคล่อม30โอห์มกับความต่างศักย์ที่ตกคล่อม15โอห์ม
มันเท่ากันพอเท่ากันแล้วนะเรามีสูตรนี้ครับ v เท่ากับ ir ครับก็คือเอา i คูณกับ r มองที่30โอห์มนะแล้วก็เอา i คูณกับ r มองที่ตัวต้านทาน15โอห์มเนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับเมื่อน้องๆได้แบบนี้แล้วนะครับค่อยๆใส่เลยนะกระแสไฟฟ้าที่ผ่าน30โอห์มเนี่ยเรากำหนดเป็นตัว x จริงไหมเราก็ใส่เลยครับกำหนดเป็นตัว x ความต้านทานคือเลข30กระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทาน15โอห์มเนี่ยก็คือ9ลบ x นะฮะใส่แบบเป็น9ลบ x เอาไปคูณกับความต้านทานก็คือเลข15เพราะฉะนั้น15ตัดกับ30จะเหลือ2นะฮะได้เป็น 2x นะแล้วน้องย้ายลบ x ไปรวมกับ 2x ครับจะกลายเป็น 3x เท่ากับ9 3x เท่ากับ9และ x ออกมาจึงมีค่าเป็น3แอมแปร์น้องได้แล้วครับว่า x ตรงนี้มีค่าเป็น3แอมแปร์เมื่อตัวนี้3แอมแปร์เห็นไหมเหมือนกันเลยก็เหมือนเดิมครับน้องก็เอาเลยครับถ้าตัวนี้3แอมแปร์ข้างล่างเป็น9ลบ3ก็เหลือใครก็เหลือ6เพราะฉะนั้น2วิธีนี้นะครับใช้หลักการนะครับเหมือนกันแต่ขั้นตอนแตกต่างกันกลับไปดูดีๆอีกรอบหนึ่งแต่ถามว่าวิธีไหนดีกว่ากันสำหรับพี่แม็กนะฮะวิธีนี้จะดีกว่าเพราะถ้าเกิดน้องเจอความต้านทาน3ตัวอันเนี้ยมันจะแบ่งลำบากแล้วกระแสต้องไหลมาข้างบน x ตรงนี้เท่าไหร่ล่ะมันก็ติด2ตัวแปรมันคิดยากแล้วเดี๋ยวน้องเอาความต้านทาน3ตัวไปรวมกันจนเหลือตัวเดียวก่อนแล้วมองย้อนกลับมาว่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นเป็นความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นกับทุกตัวก็จะหากระแสไฟฟ้าได้สุดท้ายนะครับเราจะให้เทคนิคนี้เอาไว้เป็นเทคนิคที่เด็กหลายคนชอบแต่พี่บอกเลยว่าสิ่งที่ดีสุดไม่ใช่เทคนิคสิ่งที่ดีสุดคือความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญแล้วมีเทคนิคพ่วงไปด้วยแบบนี้ถึงจะสุดยอดนี่คือ30โอห์มนี่คือ15โอห์มมีกระแสไฟฟ้าไหลมา9แอมแปร์เทคนิคนี้คือการคิดแบบข้อนะครับคิดแบบข้อที่2เมื่อกี้นี้แต่เป็นการคิดในใจให้น้องดูก่อนว่ามันคือกี่เท่าความต้านทานนี้มันคือ2เท่าถ้า2เท่าปุ๊บน้องแบ่งกระแสไฟฟ้าออกเป็น3ส่วน9แอมแปร์แบ่งออกเป็น3ส่วนก็จะเป็นส่วนละ3โอเคไหมส่วนละ3แล้วพูดตามพี่1รอบครับต้านทานมากเอาไปส่วนเดียวต้านทานมากเอาไปส่วนเดียวเริ่มใหม่นะ1 2 3 30โอห์มกับ15โอห์มคือกี่เท่า2เท่าจะแบ่งกระแสเป็น3ส่วนงั้นเดาดิถ้า5เท่าต้องแบ่งกระแสออกเป็น6ส่วนถ้า10เท่าต้องแบ่งกระแสออกเป็น11ส่วนเริ่มใหม่ครับ30โอห์มกับ15โอห์มคือกี่เท่า2เท่าแบ่งกระแสออกเป็น3ส่วน9แอมแปร์แบ่งเป็น3ส่วนก็ส่วนละ3 ต้านทานมากเอาไปแค่ส่วนเดียวต้านทานมากเอาไปแค่ส่วนเดียวก็คือเลข3ที่เหลือของตัวน้อยก็คือเลข6นั่นเองครับเห็นไหมมันจะทำแบบไหนก็ได้นะฮะพี่ก็เลยนะครับสอนหมดเลยทั้ง3วิธีซึ่งมันจะเอาไปใช้ในข้อสอบนะครับในแบบที่ต้องมีการแยกกระแสไหลสุดท้ายขอเน้นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เทคนิคนี้ใช้เป็นคือโอเคนะฮะแต่สิ่งสำคัญสุดคือต้องทำแบบนี้ให้ได้นี่คืออันที่สำคัญที่สุดนะครับน้องๆสามารถไปดูเทปย้อนหลังกันได้ที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับสาระความรู้กันไปแบบแน่นๆจัดเต็มกันเลยนะครับส่วนใครที่ดูไม่ทันไปติดตามชมย้อนหลังกันได้เลยครับที่ www.etvthai.tv นะฮะและถ้าน้องๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนแล้วก็สามารถเข้าไปฝากคำถามกันได้ที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันได้เลยนะครับมันทบทวนเนื้อหาดูแลตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอนะครับเพื่อจะได้เตรียมพร้อมกับทุกโอกาสที่เข้ามานะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่เมาส์และทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอนุกรมที่เม็ดเขียนนะครับจะมีทั้งหมด6รูปแบบด้วยกันนะครับน้องโดยตัวอนุกรมเนี่ยนะครับมีการสอบนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นข้อสอบที่ให้ทำย้อนหลังนะครับจึงมีไม่เยอะมากครับเด็กนะครับเด็กจดตัวอย่างนะครับผม